หนึ่งกีฬานั่นคือลอนโบเนี่ยเรามีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองได้เหมือนกันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมการแข่งขันเหมือนกันนะครับตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะไปชิงชนะเลิศกันในวันพรุ่งนี้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าอาจจะมีใต้ฝุ่นมีพายุเนี่ยทำให้วันนี้อาจจะมีทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะครับเราไปติดตามรายงานนะครับของคุณชูศักดิ์วงศ์ทองดีกันครับอุเทน อ้นทองแล้ววรเมศสิงห์แก้วนะครับสองนักกีฬาลอนโบตัวเก่งของไทยนะครับยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับวันนี้สามารถเอาชนะคู่แข่งและทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับการแข่งขันลอนโบซีเกม 2019 ที่ CDC Friendship Gate เมืองคลาร์กประเทศฟิลิปปินส์รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายประเภทชายคู่อุเทน อ้นทองและวรเมศสิงห์แก้วสองนักกีฬาลอนโบความหวังเหรียญทองของไทยลงแข่งขันพบกับมาเลเซียโดย2เกมแรกอุเทนและวรเมศผนึกกำลังเอาชนะคู่แข่งอย่างเจ้าภาพฟิลิปปินส์และบรูไนมาได้มีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่านักกีฬาลอนโบของไทยยังโชว์ฟอร์มเก่งเฉือนเอาชนะคู่ของมาเลเซียไปได้15-14 คะแนนทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์ก็รู้สึกดีใจครับที่พาทัพนักกีฬาลอนโบไทยครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับเกมเมื่อกี้ที่เจอกับมาเลเซียก็เป็นเกมที่หนักครับแต่เราก็มีสมาธิมีโค้ชต่างชาติโค้ชแดนนี่แล้วก็โค้ชวินัยโค้ชหนุ่มแล้วก็นายกสมาคมครับที่ให้โอกาสแล้วก็วันนี้ผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับชิงเหรียญทองด้านนายสมเกียรติสูงสถิตานนท์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมลอนโบทีมชาติไทยกล่าวว่าก่อนหน้านี้ทางสมาคมตั้งเป้าไว้ที่2เหรียญทองซึ่งในประเภทชายคู่มีโอกาสลุ้นเหรียญทองมากที่สุดหากทำได้ตามเป้าหมายจะเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในรอบกว่า10ปีตั้งแต่ที่เคยได้เหรียญทองในซีเกม 2007 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพครับก่อนจะว่างเว้นไปนานเพิ่งจะมาบรรจุแข่งขันอีกครั้งนะครับในซีเกม 2017 ซึ่งนักกีฬาไทยทำได้เพียง4เหรียญทองแดงเท่านั้นทั้ง2เหรียญทองเนี่ยอยากจะได้ทีมผู้ชายค่อนข้างจะมีการพัฒนาแต่ทีมผู้หญิงเราก็มุ่งมั่นนะครับต้องใช้เวลานิดหนึ่งเวลาขอเวลาในส่วนที่เรายังหาสนามที่จะมาฝึกให้มันแน่นอนเพิ่งเราจะได้จากกกท.มานะครับสนามที่มวกเหล็กแฟนกีฬาชาวไทยสามารถตามลุ้นและเชียร์นักกีฬาลอนโบของไทยให้สร้างผลงานคว้าเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้ให้ได้นะครับชูศักดิ์วงศ์ทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเมืองคลาร์กประเทศฟิลิปปินส์